ขออนุญาตถามถึงแฮชแท็กพวกคุณที่บอกว่าเฮ้ยแฮชแท็กเนี้ยมันมายังไงอ่ะแบบว่าพี่วอของพ่อวีอย่างเงี้ยจนกลายเป็นแฮชแท็กคู่จิ้นของพวกคุณติดเทรนด์พวกคุณเป็นคนเลือกเองทำไมถึงเลือกเป็นอันนี้จากหลายๆอันตอนแรกใช่ไหมครับมันคือมีพี่คนหนึ่งที่เป็นทำเพจยินวอครับผมมาทักมาหาพี่หยางซึ่งเป็นพี่ผู้จัดการที่ดูแลผม2 คนตอนนั้นเราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดูซีรีส์ด้วยกันเลยแล้วเขาก็มาถามว่าจะเอาแฮชแท็กนี้มี2 อันใช่ไหมน่าจะมี2 อันแล้วให้เลือกว่าจะเอาแฮชแท็กอันไหนแล้วมันไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งคุณมั่วไปเนี่ยใช่ดิดูมันอีกอันนึงมันเป็นในอันนั้นอะไรน้องวิทย์วะของพิธาปัตย์ไม่ใช่ไหมที่เขาให้เลือกไม่จริงเหรอ2 อันก็ที่เราเลือกอันนี้เราเลือกอันนี้แต่เขาใช้อีกอันนึงใช่ไหมไม่เราเลือกอันนี้เพราะว่าเขาใช้ไปแล้วผมว่าควรให้เรา2 คนไปนั่งคุยกันก่อนเลยป่ะเธอไปตกลงกันแล้วมาบอกพี่นะเอาละค่ะไม่คือครับผมเอายังไงวอทำอยู่พี่คือเขามาให้เราเลือก2 อันใช่ไหมครับครับแล้วเขาบอกว่าเลือกมาดูแต่ว่าอีกอันนึงมันติดเทรนด์ทวิตไปแล้วนะก็คือเขาใช้แฮชแท็กนั้นไปแล้วแล้วเราก็เลยเลือกอันนั้นไปเลยพี่พยายามจะเข้าใจแล้วพี่จะเข้าใจพี่ตัดบทว่าพี่เข้าใจเลยว่าคือเราก็สรุปแล้วก็คือเราคิดว่าเราอยากได้อีกอันนึงแต่ว่าที่มันติดเทรนด์ Twitter ไปแล้วเป็นอีกอันนี้เราก็เลยไหนก็ติดแล้วก็เลยเอาคือเขามาถามคือเขาปั่นไปก่อนแล้วเขาค่อยมาถามเราว่าจะเอาอันไหนใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมพาไปพักผ่อนนะฮะยังไงยินพูดมากับพี่สิไม่ลองอธิบายมาดูถ้าตามความเข้าใจผมนะไอ้แท็กที่วอลของพ่อวีเนี่ยมันเป็นผมมาเข้าใจว่ามันเป็นแท็กของผมที่แบบว่าตั้งให้แบบของแฟนคลับเราอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็คิดเล่นๆออกไปนะครับแล้วแบบเหมือนแฟนๆเขาชอบคือตอนแรกผมไม่ได้เคาะชื่อแฟนคลับอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกเขินๆเนี่ยต้องไปตั้งชื่อเขามันแปลกๆก็เลยพยายามเลี่ยงตลอดเลยถ้าเป็นแฟนคลับเขาก็จะดูจุดนี้แต่พอมาเขาก็ส่งมาถามเลยว่าทุกคนเนี่ยชอบแท็กนี้นะอะไรเงี้ยผมก็โอเคอันนี้ครับอะไรเงี้ยทำไมผมไม่รู้เรื่องนี้เลยวะเธอต้องทำไมได้ยินมาอีกแบบเธอต้องพูดคุยกันเราอยู่ด้วยกันนะลูกนะความสัมพันธ์เราอยู่ด้วยกันเราต้องคุยกันเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมจ๋าเอาล่ะไหนๆก็มาพูดเรื่องนี้แล้วในเรื่องของแบบความสนิทสนมกันพี่อยากจะรู้ว่าอย่างที่ถามไปว่าวอลผ่านเรื่องของวงการมาบ้างแล้วส่วนยินเนี่ยก็เป็นนักแสดงใหม่เราต้องยอมรับตรงนี้แต่ว่าพวกคุณเคมีเข้ากันมากเคมีเข้ากันจนรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากๆแต่เขาบอกว่าตอนแรกพวกคุณคือยินไม่คุยกับวอลเลยแล้วคือคุณละลายพฤติกรรมกันยังไงเจอหน้ากันครั้งแรกเราต้องรู้ว่ามาคู่กันอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงซึ่งกันและกันเฟิร์สครั้งแรกจริงไม่ใช่ติดคำมันไปแล้วจริงๆไม่ใช่ยินไม่ได้คุยกับผมครับก็คือเราต่างไม่ได้คุยกันเลยครับไม่คุยกันเลยเจอกันครั้งแรกก็คือไม่คุยกันเลยวันแรกก็คือไม่คุยกันเลยสักคำแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายนะก่อนถ่ายมาก็ไม่คุยกันแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติผมเป็นคนไม่ชอบเริ่มคุยกับใครก่อนอยู่แล้วผมว่าเขายิงคือผมค่อนข้างจะแบบอายในเรื่องไปทักคนก่อนไปคุยอะไรกับคนอื่นก่อนนะครับแล้วผมว่ามันเป็นธรรมชาตินะระยะเวลามันก็นานพอสมควรแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของผมมันไม่ต้องไปฝืนอันนั้นอาจจะเป็นผลที่ทำให้เราเข้ากันโดยการเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราไม่ได้ไปฝืนว่าธรรมชาติแต่แรกเนาะแบบพยายามที่จะไปเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องคุยกันให้ได้เร็วไม่จำเป็นต้องเข้าหากันให้ได้เร็วเพื่อให้สนิทกันแบบนั้นครับผมยินลูกคือตอนนี้หนูมีปัญหาเรื่องเสียงไมค์นิดนึงเนาะเพราะว่าหนูต้องพูดใกล้ๆหูของคุณวอนิดนึงเพราะว่าไมค์น่าจะอยู่ที่อยู่อันเดียวใช่มันแต่ว่าได้ยินอยู่บ้างแต่ว่าของน้องหยินจะได้ยินแบบห่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ขนลุกวาบเลยไปครับถ้าพูดอย่างนี้ ได้เมื่อกี้ชัดเจนลองพูดใหม่ จริงจังเนี่ยผมว่าเขาสัมไปขนลุกไป แต่ว่าเอาเป็นช่วงๆแล้วกันถ้านั้นเดี๋ยววันนี้เรามีเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆมาให้แบบว่ามาทดสอบความการแสดงของพวกคุณเล็กน้อยแล้วกัน เอาเป็นว่า เรื่อง first impression บ้างครับ first impression เรามีความรู้สึกแรกยังไงลูก ก็คือผมดู How to Present มากเลยนะ ผมดูอยากเล่ามากเลยนะครับ เล่ามาดิ คือตอนแรกอ่ะ เหมือนทางผู้จัดการครับเขาเป็นคนบีฟแล้วว่า ผมต้องเล่นคู่พี่วออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบว่าโชว์เลยพี่วอแบบมีผลงานการแสดงจากที่นู่นที่นี่มาอะไรเงี้ยทำให้คนดูยิ่งใหญ่ผมก็เลยแบบว่ากดดันแล้วแบบเอาละด้วยความที่ช่วงอายุเราห่างกันแบบ 4 คือ4 ปีประมาณ4 ปีเลยครับ แล้วแบบผมเป็นคนที่ค่อนข้างวางตัวแล้วคิดว่าเขาอาจจะแบบดูหยิ่งในจุดของเขาแล้วถ้าเกิดผมไปเล่นกับเขามากเลยเขาจะแบบว่าเอ้ยเด็กนี่มันวอนนาบีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบพยายามมายุ่งอะไรกับกูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่กล้าครับผม แต่พอได้รู้จักตัวตนจริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อยเขาเลยได้ไหม วอเธออยากขยับมันจะตกเฟรมเธอต้องสู้เธอต้องเอาหูสู้นะฮะ ได้คุณพยายามสร้างโมเมนต์หรือเปล่าครับเนี่ย จริงๆฉันอยากอันนี้เป็นเรื่องจริงๆคือเป็นเรื่องจริงแฟนคลับเธอคิดว่าฉันโกหกเหรอเดี๋ยวจะให้อ่านจากแฟนคลับบอกว่าใกล้อีกแบบว่าเพราะว่ามันไม่ได้ยินค่ะอะไรอย่างนี้ของไมค์ของพี่หยินไม่ได้ยินเลยหรืออะไรอย่างนี้เข้าใจไหมคือฉันไม่ได้ต้องการจะสร้างโมเมนต์แม้ว่าฉันจะเป็นเจ้าหญิงของวงการแฟนมิทติ้งก็ตามนะคะเดี๋ยวพี่มีสถานการณ์มาทดสอบการแสดงของพวกน้องเล็กๆละกันเล่นๆด้วยกันนิดนึงคือเหมือนแบบว่าช่วงนี้เป็นโซเชียลดิสแ a ตติ้งเป็นแบบว่าเราจะต้องแบบอยู่ห่างกันอยู่กันคนละบ้านอะไรเงี้ยสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นสถานการณ์แบบอยู่คนละบ้านจะให้เป็นการเหมือนโทรศัพท์คอกันเหมือนแบบเวลาเธอบทสนทนาเนี้ยคือไม่ได้เจอหน้ากันนะแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันณตรงนี้แต่ว่าสถานการณ์เนี้ยคือแบบเราต้องโทรไปแบบกับทำพฤติกรรมอย่างนี้ใส่เขาได้ไหมมากับสถานการณ์แรกเดี๋ยวพี่เนี่ยคือหนูอ่ะเล่นเป็นตัวเองเลยนะเป็นตัวเองคือไม่ต้องใช้เป็นบทละครไม่ต้องเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเอาตัวเองไปเปรียบไม่ต้องเอาชื่อของตัวละครมาเป็นตัวเองเอาเป็นหยินกับบอลเลยนะลูกเนาะนะคะสถานการณ์แรกเนี่ยพี่จะเป็นช่วงเคอร์ฟิวเหมือนกำลังจะเคอร์ฟิวหยินเนี่ยโกรธมากเพราะเป็นห่วงเลยคอหรือโทรไปดุวอเพราะวออ่ะออกไปซื้อไอติมในช่วงใกล้เคอร์ฟิวคือวออ่ะก็คือแบบจะไปออกไปซื้อไอติมอ่ะและเรารู้สึกโกรธว่าแบบเฮ้ยมันจะเคอร์ฟิวแล้วว่าทำไมถึงออกไปซื้อวอมีหน้าที่จะต้องอ้อนยังไงก็ได้หรือว่าต้องแบบแก้ตัวยังไงก็ได้ให้ยินอ่ะหายโกรธและก็ยอมให้เราไปซื้อไอติมในช่วงใกล้เคอร์ฟิวแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ข้างกันเลยใครตั้งโจทย์ครับเนี่ยโปรดิวเซอร์ไม่ใช่ฉันโปรดิวเซอร์แล้วกันฉันโทษโปรดิวเซอร์เอาล่ะโกรธหนักมากเลยใช่ไหมครับต้องแบบมันจะเคอร์ฟิวว่าเขาอาจจะโดนจับหรือเขาอาจจะแบบโดนพรบฉุกเฉินอะไรเงี้ยไงเรารู้สึกเป็นห่วงมากแต่เราอ่ะรู้สึกว่าเราไปทันเราซื้อไอติมทันแน่ๆยังไงก็ซื้อทันอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราก็รู้สึกว่าแบบต้องอ้อนยังไงให้เขาหายโกรธเราแล้วก็แบบให้แบบยอมให้เราส่วนเราต้องเธอต้องทำได้ฉันว่าพวกเธอทำได้และนี่คือการอ้อนไปซื้อไอติมในช่วงเคอร์ฟิวจากหยินและวอ3 2 1เริ่มแล้วผมออกไปแล้วไม่คือคุณเนี่ยต้องเริ่มนะแล้วใครโทรมาแสดงอะไรกันครับเนี่ยเอาใหม่ลองเริ่มแอคชั่นที่ต้องโทรหาผมไหนวะไม่มีนะไม่มีโทรศัพท์หลอกฮัลโหลออกไปข้างนอกเอาอะไรเปล่าพี่จะออกไปไหนอ่ะไปซื้อไอติมซื้อไอติมตอนนี้ใช่ผมให้พี่ดูว่ามันกี่โมงแล้ว6 โมงเย็นเอาเวลาตั้งกำหนดเวลาคุณเคอร์ฟิวอ่ะมันต้องประมาณ4 ทุ่มอะไรของคุณเนี่ย3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่ง
มันใกล้เคอร์ฟิวแล้วปะ โอ้ยก็มันอีกตั้งครึ่งชั่วโมง เอ้าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปแล้วพี่โดนพรบอะไรต่าง ไม่ทันผมวิ่งเร็วจะตาย คุณรู้ว่าผมวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยเอาอะไรปะ ๆไม่เอาแล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยอ่ะ ก็อยากกินไอติมกินปะ ไม่กิน หน่อยไม้หนึ่งเดี๋ยวเลี้ยง เลี้ยงอะไรไม่เอา ขอโทษเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไป พี่ก็ต้องไปเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ปะ ก็เดินออกมาแล้วจะให้ทำไงอ่ะ กลับเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ ไม่เอาเลือกอยู่ มันใกล้ๆเองอยู่หน้าปากซอย ให้5 นาทีอ่ะ 5 นาทีเหรอ ทันปะ 10ได้ปะ ไม่ผมบอก5ไง ให้2 แท่งเลยเลี้ยง ก็ผมบอกว่า5ไม่เอาไม่กลับมารับดิ คือขอผมไปซื้อไอติมผมต้องไปรับคุณอีกแล้วนะ เอาก็ไม่อยากให้ช้าก็มารับดิ ผมว่าผมเริ่มหงุดหงิดกับพี่แล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยวะเขาบอกแล้วว่ามันจะคือฟิลจะไปอะไรกันครับ ไม่กลับ คือไอติมกับผมเลือกอะไรดีกว่าแค่นี้ ไม่งั้นนอนนี่นะนอนข้างนอกเลยนะ นอนหน้าเซเว่นเลยปะ อืม ถ้านอนหน้าเซเว่นผมไม่ติด จริงปะ ขาดโอ้ยดีมาก ฉันเกลียดการต่อรอง5 นาทีกับ10 นาทีมาก ระหว่างคุยกันก็คือจาก3 ทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็น3 ทุ่ม 50แล้วค่ะ แล้วก็คือถ้าคุณวอสามารถอ้อนแล้วก็ไปซื้อได้จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะโดนเคอร์ฟิวได้จริงๆแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องนี้ คือตอนนี้คนดูของเรานี่จะ10,000 กว่าคนแล้ว 9,490 คนค่ะคุยทักทายแฟนๆหน่อยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทักทายแฟนๆหน่อยเร็ว สวัสดีแฟนๆทั้ง9,990 คนนะครับผมหรือมาก ใช่เหรอวะผมมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาดูนะครับ ก็พี่เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้ไงก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาดูกันอีกนะครับผมอยากให้ครบ100,000อ่ะว่าไงค่อยปิดรายการ เว้ย โถ อีก5 นาทีแล้วถ้างั้น ฉันเกลียดการต่อรองของเธอมากถ้านั้นเดี๋ยวพี่มีอีกเกมหนึ่งมาให้เล่นแล้วกัน เป็นเกมที่รอบนี้จะเป็นการถามคำถาม เกมนี้มีชื่อว่าล้วงลับจับจิน แต่ก่อนอื่นค่ะท่านผู้ชมค่ะที่อยู่กับเรานะคะ กรุณานะคะติดแฮชแท็กให้กับสนุก .com ของเรานะคะกับแฮชแท็กนี้ค่ะสนุก x หยินวอสนุก x หยินวอถ้าคุณผู้ชมนะคะใครที่แคปหน้าจอใครที่แบบแคปรูปของพวกเขาไว้หลังจากที่เรากำลังเล่นเกมนี้คุณกรุณาติดแฮชแท็กให้ดิฉันด้วยนะคะถือว่าเราจะได้เชิญพวกนางมาบ่อยๆเนาะเอาล่ะพี่มีเกมนี้คือเกมล้วงลับจับจิ้นซึ่งล้วงลับจับจิ้นเนี่ยพี่จะมีคำถามให้ทั้งหมด10 ข้อตั้งใจฟังอันนี้ดีๆนะเพราะว่ามันจะยากนิดนึงแต่ว่าพี่มั่นใจว่าน้องทำได้กติกาคือพี่มีคำถามให้ทั้งหมดเนี่ย10 ข้อปริศนาทั้งหมด10 ข้อโดยแขกรับเชิญนะคะคือหยินกับบอลเนี่ยจะเลือกเลข1 ถึง 10คนละ3 คำถามสลับกันไปมาซึ่งในแต่ละคำถามเนี่ยมันจะมีสลักไว้ว่าเป็นคำถามเดี่ยวหรือคำถามคู่คือถ้าหนูเลือกหมายเลขสมมุตินะเลือกหมายเลข11และคำว่า11เนี่ยเป็นหนูเปิดเป็นแผ่นป้ายว่าเป็นคำถามคู่คำถามนั้นหนูจะต้องตอบด้วยกันเองต้องตอบทั้ง2 คนแต่ถ้าเป็นคำถามเดี่ยวหนูสามารถโยนไปให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตอบได้ถ้าหนูไม่อยากจะตอบเองแต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าคำถามนั้นคืออะไรและเรามีสิทธิ์โยนได้แค่คนละ1 ครั้งโอเคไหมยากไหมถ้าบอกให้พูดอีกรอบไม่จะโกรธไหมครับ โกรธหินฉันจะโกรธไม่เป็นไรครับพี่โกรธไปเลยครับพูดอีกรอบเลยล้อเล่นเกมก็แบบเดาเลขบนคำถามไงแล้วก็คำถามกันได้คนละรอบใช่ไหมครับถ้าเป็นคำถามเดี่ยวก็คือโยนให้กันได้รอบนึงใช่เนี่ยถ้าคำถามคู่ช่วยกันตอบนะยินเก่งมากผมก็เข้าใจนี่แหละมสวครับผมเรามสวครับสวัสดีครับเก่งมากเลือดเทาแดงมันข้นคักขนาดนี้เอาล่ะเดี๋ยวขอเป็นวอก่อนแล้วกัน1 ถึง 10เลือกหมายเลขค่ะ11ครับ8ครับวอเลือกหมายเลข8หมายเลข8ค่ะเป็นคำถามคู่แสดงว่าคุณจะต้องตอบทั้ง2 คนแสดงว่าหยินก็ต้องตอบคำถามนี้ด้วยนะคะคำถามนี้คือ
ทำไมเรียกแทนกันว่าคุณกับผม แทนที่จะเรียกว่าพี่ เพราะอายุห่างกันตั้ง4 ปี เชิญค่ะ ถ้าผมเรียกพี่มันก็แก่ดีครับ แค่นั้นแหละ คุณไม่ใช่คุณอีกแล้ว ใช่ผมจะเรียกมีคุณกับผมนี่แหละ แล้วก็มึงกับกูแค่นั้นแหละ แล้วยินล่ะ อันนี้มันเป็นทางการครับผมก็เลยต้องเรียกว่าผมกับคุณ ว่าพอมันเป็นทางการเขาก็จะเรียกผมว่าผมกับคุณอะไรเงี้ยส่วนตัวผมจะแทนว่าผมอยู่แล้วไงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรียกพี่หรืออะไรเงี้ยก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าผมอยู่ดี ก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าผมอยู่ดีอะไรเงี้ยครับพอเวลาคุยกับเขาไม่ว่าจะทางการหรือเปล่าแต่ที่เรียกคุณนี่บางทีก็คือเราก็ไหลไปกับเขาถ้าเกิดเขามาเวนี้ผมก็ต้องไปเวเนี้ยแต่ประมาณส่วนมากก็เรียกผมกับคุณอย่างเงี้ยเลยครับแฟนคลับร้องไห้ครับไม่มีอะไรในความในโอเคถ้านั้นคุณวอลเลือกข้อ8ไปแล้วยินเลือกหมายเลข1 2 3 4 5 6 7 9 10เลือกมาลูกผมเลือกข้อ2แล้วกันครับข้อ2คุณพระคุณยังเจอคำถามคู่เหมือนเดิมนะคะยังไม่เจอคำถามเดียวนะคะคำถามที่โมเมป่ะครับเนี่ยเธอฉันอยากให้ดูฉันจะให้ดูแล้วกันฉันเดี๋ยวตอนสุดท้ายฉันให้ดูนะตอนสุดท้ายฉันให้ดูนะฉันไม่ติดใจมากแล้วต้องเลือกกี่ครั้งนะครับ3ครับคนละ3ให้ผมต่อยสักทีแล้วผมดึงไปต่อยในรายการต่อยคือนะวอลขยับมาเดี๋ยวตกเฟรมโอเคคำถามนี้คำถามคู่ต้องตอบด้วยกันนะคะเจอกันครั้งแรกรู้สึกอย่างไรความประทับใจแรกที่คุณได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งคือก็เหมือนจะถามไปแล้วหรือเปล่าอย่างนั้นคือทำไมสนิทแต่อันนี้คือทำไมเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงFirst impression แรกรู้สึกว่าแบบพี่ก่อนเลยคุณวอเห็นคุณหญิงครั้งแรกคุณรู้สึกอะไรรู้สึกว่าจริงๆผมไม่รู้สึกอะไรเลยผมแค่แบบอยากอยู่ของผมเงียบๆครับไม่อยากยุ่งกับเขาไม่ผมไม่เป็นคนแบบไม่ได้อยากยุ่งกับคนที่ไม่สนิทอยู่แล้วก็เลยเป็นเรื่องไม่ได้หมายถึงว่าไม่อยากยุ่งแต่ว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงโอเคประมาณนั้นแล้วตอนนั้นก็อยู่ด้วยกันนัดกันมากินข้าวแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆมันเนี่ยนั่งอยู่ตรงนู้นผมมานั่งอีกฝากนึงเลยไม่คุยกันเลยวันนั้นfirst impression ก็คือแบบ0ที่ดีเหรอที่ดีก็ผมว่าเขาเป็นคนมองภายนอกเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยก็คือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในความแบบเงียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ยินล่ะมองคุณวอครั้งแรกรู้สึกอย่างไรก็อย่างที่บอกพี่ตอนแรกผมโดนบัฟมาก่อนแล้วว่าเขาเป็นคนในอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วประเด็นในการเจอกันครั้งแรกทางสังกัดเขาเขานัดรวมกินข้าวของนักแสดงทุกคนในชุดแรกอะไรเงี้ยแล้วประเด็นพี่ผมอยู่องครักษ์แล้วเขากินข้าวกันไปก่อนแล้วพอผมไปทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วพี่เข้าใจว่าพอความรู้สึกผมคือมันไกลแล้วหนึ่งผมเป็นคนผิดแล้วหนึ่งที่แบบว่าเขานัดกันแล้วเรามาไม่ได้อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าในใจแต่ละคนเขาจะมองผมยังไงก่อนแล้วอันดับแรกแล้วยิ่งพอมาเจอเขาหลังจากนั้นปุ๊บก็อย่างที่บอกเราไม่ได้คุยกันแล้วเขานิ่งผมก็เลยแบบผมใช่เพราะผมโกรธอะไรกูหรือเปล่าโกรธอะไรปะวะคือผมเป็นคนแบบทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นวะเป็นคนแบบไม่กล้าแบบเริ่มคุยก่อนถ้าเกิดคนที่ไม่สนิทจริงๆแบบแล้วมันก็จะปล่อยไปอย่างเงี้ยยาวๆไปสักพักนึงเลยจนมีเรื่องคุยกันจริงๆถึงจะได้คุยกันครับถ้านั้นอีก1ครับของคุณวออีก1คำถามมาเป็นคำถามข้ออะไรดีเอาเลยมีข้อเอาให้2ไปแล้วเหลือ1 3 4 5 6 7 9 10เดาไม่ยากเลขคู่คือคำถามคู่เลยเหรอไม่บอก6ครับเฮ้ย6กูจะมา6อะไร6ก็คู่อีกดิไม่คำถามคู่ไงคุณไม่อยากได้คำถามคู่ได้มาข้อ6ครับเหมือนเธอจะเดาถูกแต่ก็ใช่มันคำถามคู่ง่ายๆนี้ข้อนี้ง่ายๆเมมเบอร์โทรของกันและกันว่าอะไรเอาจริงนะค
ทุกคนอย่าผิดหวังนะครับ ไม่มีเบอร์ เฮ้ยจริ มี ง แต่ ดิ ไลน์ มีแต่ไลน์ จริงๆจริงๆ แล้วรู้เปล่าไลน์ผมเมมว่าอะไร เมมว่า ผมเคยเมมว่าพี่วี เพราะอะไรรู้ไหมอย่าเพิ่งเข้าใจ เพราะว่ามันต้องถ่าย มันต้องใช้ถ่ายแบบ ถ่ายเหมือนจะเป็นถ่ายโปรโมทอะไรมั้ง แล้วมันต้องเห็นโทรศัพท์ อืม แล้วผมต้องไปเปลี่ยนไลน์เขาอะเป็นชื่อว่าพี่วี จะได้ดูเหมือนในซีรีส์ แล้วตอนนั้นก็อยู่ยาวเลย ไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็ยังเป็นพี่วี แล้วพอมีอะไรทักมาก็เป็นพี่วี ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่ ไม่ วี ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว แต่ก่ เป็ อน น อะ เป็นปกติใช่ แล้วคุณยิน ก็ผมก็ไม่ได้มีเบอร์เขาเหมือนกันคือ ถามว่าจริงๆมันไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะ แต่ว่ามันเป็นการที่ผมกับเขาเป็นคนที่ติดต่อกันง่ายอยู่แล้วอะพอมีอะไรก็จะแบบมันไม่สำคัญถึงขั้นต้องโทรกันอย่างนั้นแบบถ้าสำคัญจริงโทรไลน์ก็คือติดเลย มันไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยขอเบอร์หน่อยอะไรอย่างนั้นอะแล้วพอมาเจอกันปุ๊บก็เราก็ลืมจุดนี้ไปเลยเราก็คือร่วมกันทำงานเลย ไม่มี เลิศ นางเดี๋ยวอีกนิดนึงนางจะข้ามขั้นนะนางจะข้ามขั้นเป็นกระแสจิตรู้ละอะไรอย่างงี้ ยินเลือกมาลูก ไปอะไรไปบ้างเอาคำถามคู่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่อยากได้เดี่ยวก็เลือกขี้ 10 ผมบอกเลย เลข 10ครับ ข้อ10ยังเป็นคำถามคู่อยู่ ผมเดาออกแล้ว ผมรู้แล้ว เวนะ มา ความรู้สึก1ข้อ5 4 3 2ความรู้สึก1ข้อที่อยากจะบอกคู่ของคุณคือ อันนี้เป็นคำถามคู่ใช่ไหมครับ ครับ อยากจะตอบว่าก็ อยากจะตอบว่าข้อ5ครับ 1 ข้อ ไปด้วยคน ว่ามา อยากจะตอบว่าก็อยู่เล่นกับผมไปนานๆครับ เพราะว่าเราเป็นคู่ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเราไปด้วยกันได้ทั้งคู่แบบทุกคนก็ชื่นชอบแล้ว ก็ไม่อยากต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอีกแล้วมันแบบไปด้วยกันก็ปังอ่ะใช่ไหมไม่ต้อง เก่งมากคุณวอ คืออะไร แบ ล่ะ กห ฮะ น่อย แบกหน่อยครับ อยู่แบกไปเรื่อยๆ แบก ROV อะครับ อยู่ เล่ แบ น ก ROV กับผมไปเรื่อยๆ พาผมขึ้นคอนไปกอเรียสอะไรอย่างเงี้ย คุณคอนนี่คือคอนอะไรนะคะ ฉันไม่เคยได้เล่นเกมคอนโด ROV Controller ครับ อ๋อโอเค เป็นยศ อ๋อ ผมให้ ไม่ใช่คอนโด โอเค คำถามสุดท้ายจากคุณวอเลือกหมายเลขค่ะ ผมอยากได้เดี่ยวเลยคู่ผมบอกเลย ผมรู้แล้ว ถ้าคู่ไปเล่นในเรื่องมันก็ในเมื่อมาขนาดนี้ 4 ผมอยากรู้เหมือนกัน อะไรนะ 4 ข้อไหนนะ ข้อ ข้อ4ฉันจะบอกเลยว่าข้อเนี้ย เป็นข้อเดียว เธอตกหลุมพรางฉันแล้วล่ะ เอ้ามันข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ ใช่ ผมก็ให้หยินตอบแค่นั้นแหละ แค่นั้นหยินต้องตอบ เอ้าหยินเหลืออีกข้อหนึ่งใช่ไหม ใช่ หยินเลือกหมดแล้ว เหลืออีกข้อหนึ่งหยินเลยข้อหนึ่ง งั้น ฉะนั้น ผมตอบ คุณ เองนะครับ คุณอยากตอบเอง ไม่เอา คุณยากตอบ ไม่ถ้าเกิดผมตอบเอง แล้วข้อสุดท้ายมันก็มีสิทธิ์เลือกให้ผมตอบอีก เขาคิดมากนะให้ผมตอบเลยมา คุณข้อนี้คุณจะให้ตอบเองหรือคุณจะโยนให้เขาตอบคะ ผมคิดเยอะเนาะ ไม่ เร็ ถ้าว ค่ะ เกิดมันได้ข้อเดียวอีกมันก็จะให้ผมตอบ ผมก็จะได้ตอบ2 ครั้งใช่ไหม ใช่ค่ะ ผมให้มันตอบดีกว่า ถ้านั้น เพราะ หยิ ยังไง ฟังคำถามดีๆแล้วตั้งใจตอบนะลูกนะ เอาหูแบบว่าเอาใกล้ๆไมค์ด้วยนะ นี่เป็นคำถามที่เราจะบอกเลยว่า ปากใครนุ่มหยุ่นกว่ากัน เปรียบความนุ่มเป็นอะไรอธิบายมาให้พี่ฟังด้วยจ้ะ ระหว่างปากใครกับปากใครครับเนี่ย 2 คน 2 คนไหนครับ คือปากของคุณวอมันนุ่มหยุ่นขนาดไหน คือระหว่างผมกับเขาอะนะ ง่ายจ้ะแล้วเปรียบเทียบเนี่ยเข้าใจคำว่านุ่มหยุ่นใช่ไหมลูก เข้าใจครับคือผมต้องอธิบายปากเขาใช่ไหมตอนเนี้ย ครับเอาตอบคำถามแล้วกันละกัน ปากใครนุ่มหยุ่นกว่ากัน ผมว่าผมนุ่มกว่า
อืมวอคิดหยินคิดว่าปากเรานุ่มกว่า ใช่ ถ้านั้นอธิบายริมฝีปากของคนข้างๆให้พี่ฟังหน่อยว่า มันมีสัมผัส texture อย่างไร อธิบายเป็นบทร้อยแก้ว ให้ผมไปเต็มตัว ก่อนแปด เขียนก่อนได้ไหม พูดมา ลักษณะเป็นยังไงเหรอก็จริงๆมันก็ไม่ได้ลืมรสแบบมันไม่ได้ลืมแบบ texture นะ แต่ว่ามันก็เล็กๆอะครับ เข้าไปแล้วเขาก็จะแบบเป็นปากที่เล็กกว่าปากผมอะแล้วก็พูดว่าไงอะนุ่มไหมก็นุ่มแต่ของผมนุ่มกว่า เป็นปากผมบอกว่าปากเล็กดีกว่าแบบประมาณนั้นฮะ แต่ปากเราเคลมเลยว่าปากเรานุ่มกว่า ลองดูไหมครับ เธออย่าเล่นกับไฟ เธออย่าเล่นกับไฟ แทนมิสเอเวอร์ดิน เธออย่าเล่นกับไฟยินคำถามสุดท้ายเลือกหมายเลขลูก ผมเลือกเลข7ครับ หมายเลข7เป็นคำถามเดี่ยว คุณจะเล่นเองหรือว่าจะโยนให้กับคุณ หัก วอ มุมไหมหักมุมคุณเล่นเองดีกว่าผมว่า โลจิกเยอะให้เขาตอบครับผม โอเคทางคุณวอคุณจะต้องตอบคำถามนี้ค่ะ เลิฟซีนที่เขินที่สุดอธิบายให้เราฟังหน่อย เชิญค่ะ ง่ายกว่าของผมอีกนะเนี่ย จริง เลิฟซีนที่ นาง เขิ เลือน ก ที่ ถู สุ ก ด มากเลย ซีนแรกเลยครับ ครับ น่าจะเกินที่สุดซีนแรกเลย อืม เพราะว่าเราเป็นซีนที่ถ่ายวันแรกเหมือนกันนะครับ เป็นวันแรกที่ถ่าย แล้วก็วันนั้นมันถ่ายข้างนอก แล้วแบบมันไม่มีแอร์มันไม่มีอะไรเลย แล้วเหงื่อแบบเหงื่อเหรอ ชุ่มฉ่ำไหมชุ่มฉ่ำไหม มันโดนกันแล้วมันรู้สึกว่ามันเปียกๆอ่ะเป็นซีนที่น่าจะเขินที่สุดแล้วครั้งแรกด้วยแล้วมันร้อนด้วย มันไม่ได้เขินแบบแห้งๆเลยใช่ไหมลูกมันเขินแบบเปียกเลยมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มันก็ไม่ได้เขินขนาดนั้น เอาจริงๆเลิฟซีนเราไม่เขินเลยใช่ปะ เราไม่เขินกันแล้วครับ เพราะว่าเราซ้อมกันมา ซึ่งเอาจริงๆผมต้องบอกเสริมนิดนึงว่าไอฉากแรกอะที่บอกว่าเขาเขินเนี่ยมันเป็นฉากที่เราไปเวิร์กช็อปกันมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ มันเหมือนพี่แบบเคยไปที่นี่มาก่อนแล้วอ่ะดังนั้นไปอีกครั้งมันก็เลยแบบชินอ่ะ พี่ ประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเป็นพี่ต้องไปที่นั่นอ่ะบ่อยๆนะกว่าพี่จะชินที่ มันก็คงต้องบ่อยอะเนาะ